สวัสดีค่ะหญิงพิษพาเที่ยวนะคะตอนนี้หญิงพิษอยู่ที่ทุ่งบัวแดงบ้านเดียมนะคะก็มาตาม GPS เลยนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสายแล้วล่ะดอกบัวเขาก็สลบสลายกันไปแล้วเราผ่านมาทางนี้นะคะก็เลยลองเข้ามาดูหน่อยนะเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะแบบพาโนรามาหน่อยก็มันบรรยากาศคือฝนมันเพิ่งตกไปอะค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จริงๆแล้วอะทะเลบัวแดงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแพหรอกแต่คราวนี้พอมันเป็นเส้นที่จะผ่านอะหญิงพิษก็เลยลองแวะเข้ามาดูนะคะก็มันต้องให้ดอกบัวเขาบานอะบานเต็มที่อะแล้วเวลาเราลงเรือไปเขาก็จะสวยใช่ไหมเวลาที่ควรมาก็คือสักประมาณช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายค่ะ